จุดเองเผาเองทำเองทั้งหมดเลยนะไอสัตว์ไอเหี้ยนะไอนรกส่งมาเกิดเนี่ยไอพวกตายหาในป่าในเสือกับเนี่ยพวกมึงเผาเองทำเองทั้งหมดเลยแล้วมาวาเขมรเป็นคนทำอีเหี้ยทุยทุเรศที่ผายไอความดีใส่ตัวความชั่วใส่คนอื่นเขาเนี่ยชอบที่เป่งเลยนะพวกมึงเนี่ยกูขอสาบแช่งพวกมึงให้เป็นผีเฝ้าป่าอยู่นั่นแหละมึงว่าประเทศไทยเขาจูดเองเผาเองล่ะไอ้เมนเนี่ยมึงดูเนี่ยแล้วนี่คืออะไรเนี่ยมากันไหนไอ้มากันไหนไอ้เดินเชจกามุนเดินเชจกามุนแหกโลกโจมมาเพลิงแช่รถแล้วเนี่ยมันคืออะไรฮะหลักฐานก็มีนะแล้วพูดกันเป็นภาษาเขมรภาษากัมพูชาบ้านมึงเลยนะเอ้าแล้วสรุปใครล่ะครับเป็นคนจัดฉากจูดไฟเผาป่าฮะแค่นี้มึงก็จับไม่